นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับของ Ticket ต้อง to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์ EP 1นะครับก่อนที่เราจะไปพูดไปคุยกันนั้นเราก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการสนับสนุนที่มีมาโดยตลอดนะจ๊ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เรามีช่องทางใหม่แล้ว QR code ตรงนี้เลยโน้ตจ้า ทับขึ้นมาค่ะแกนค่ะแกน และนะครับแล้วก็เออเป็นชื่อพี่ปอนนะครับไม่ใช่มิใช่ ชชี่นะสแกนได้เลจินตกยโอรแน่นอนจินตกรแน่นอนสแกนได้เลยแต่ว่าถ้าสมมติใครเอา QR มาทำเลยทุบนะเธอจะเป็น Ticket to Hell เลยล่ะเออนี่แต่ใครมาชื่ออื่นไม่ได้ทับเลยนะต้องชื่อพี่ปอนนะจ๊ะจินตกรนะครับจินตกรนะจ๊ะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับทุกท่านสามารถสนับสนุนเราด้วยไม่ว่าจะเป็นการโอนเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับหรือว่าจะเป็นการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ได้ก็ทำด้วยได้เช่นกันนะครับแล้วก็รวมถึงการมาพูดมาคุยกับเราในทุกช่องทางเนาะอันนี้ก็น่ารักกันใช่มากครับๆนะจ๊ะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากฝากไว้ก็คืออยากแก้ปวดหัวไมเกรนนะจ๊ะกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวสามารถ ไหนนะคะอันนี้ใช้ดีจริงๆเพราะใช้เองแล้วก็โอ้โหมันโล่งมันเบามันทำให้เราแบบว่าหายใจคล่องขึ้นเลยล่ะยังไงก็ใต้ลิฟต์ว่ามันเทาปวดนะเป็นลิงก์ใต้คลิปนี้นะจ๊ะทุกคนสามารถดูได้นะครับเอาล่ะเรามาพูดมาคุยกันเถิดขอสารภาพตรงนี้ว่าขอฟังไม่รู้ก่อน จะพูดอะไร ขอฟังก่อนรู้ว่าจะพูดเรื่องหนึ่งละแน่ๆเราจะพูดเรื่องหนึ่งละคือเรื่องการแสดงแต่ว่าในระหว่างนี้ขอฟังก่อนเผื่อจะได้แบบว่าเรียบเดี๋ยวก็เรียงพูดก่อนคำพูดในสมองอ่ะอ่ะเริ่มเลยพูดก่อนเชิญครับซิสเตอร์ก็นี่ไงพูดก่อนนี่ไง เชิญจ้าอันตี้อะไรนะด็อกเตอร์อันตี้เชิญจ้าอืมซิสเตอร์อ๋อ มามาดาอัมนตี้ให้ที่โดโซดีกว่านาจูม่านะคะ มาดามเพราะเริ่มถ้าเกิดเลยมาดามเทียบหนังเรื่องนี้แล้วนะอ้าวจริงๆ1996นี่ก็ปีเราโอ้จบพอดีเหมือนกันนะ เข้ามหาลัยมันก็ทำให้เราได้เห็นดีเทลอะไรหลายๆอย่างในนั้นที่มันก็ยุคเราเนอะเพล96ผมงมแล้วผมม.4มั้งมไม่สี่เนาะลูกอยู่ม.6สิลูกโนฉันเอาจบม .6 ปีมา99จ้าฉันเข้ามหาลัยปี2000เอ้ยว่ะถูกว่ะจริงเออก็อยู่ม.6สิฉันม .6 แล้วพี่96ติดใช่พวกฉันอยู่ปี 1ตกซ้ำเลยใช่ทำตัวแอปเด็ก นั่นเป็นรอยต่อไง1996มันเราเข้ากลางปีถูกไหมล่ะอ่าอ่าอืมอืมก็เลยทำให้เขาเรียกว่ามีมวลรวมของยุคสมัยกับอืซีรีส์เรื่อมงนี้นะเขารวมสมัยกับซีรีส์อ่านั่นแหละ อืม ดึกแล้วคำพูดคิดไม่ค่อยออก อืมใช้ข้ออ้างของการเวลานะต่อคืค่ะอต่อค่ะโดโซมาดามถ้าอารมณ์โดยรวมนะพูดกว้างๆก่อนปอรู้สึกว่าเห็นความตั้งใจที่เพราะว่ามันทัชคนทำคือเราเห็นความตั้งใจของคนทำที่ใส่มวลดีเทลอะไรบางอย่างอารมณ์บางอย่างพูดไม่ถูกคือตอนแรกป๊อบดูรู้สึกมันเหมือนเหนื่อยๆแฮะแต่พอดูไปปุ๊บมันไม่ใช่ความเหนื่อยมันคือความละเมียดที่จะคอืมอืม่อยๆใส่ดีเทลทีละนิดทีละนิดเข้ามาให้เราแบบมันไหลไปอึนๆซึนๆกับเรื่องที่เออกลายเป็น มันเป็นความละเอียดอะที่บรรจงใส่แต่ละซีนหรือดีเทลเล็กๆน้อยๆในแต่ละซีนที่เอามาให้เราดูอะอย่างซีนเปิดอย่างเงี้ยอะตอนแรกผมก็ทำไมมันดูเรโทรแต่ว่ามันได้มันได้บรรยากาศของความเป็นเรื่องที่มันอาจจะเรื่องที่มันเกี่ยวกับศาสนาด้วยเนาะเออ อืมอืมแต่พอดูไปเรื่อยๆปารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเนื้อหาของจิตใจของเด็ก2 คนน่ะที่มีเรื่องของศรัทธามีเรื่องของปมของตัวเองเนาะที่เราเห็นว่าเด็ก2 คนเนี่ยเห็นละปมมาคือความขาดทั้งคู่แต่คนหนึ่งเลือกที่จะแบบทิ้งพระเจ้าอีกคนหนึ่งเลือกที่จะศรัทธาพระเจ้าอย่างเงี้ยมวลรวมซึ่งตรงเนี้ยเราก็อาจจะแตะได้ยากนิดนึงเพราะพูดตรงๆว่าในเรา4 คนอะนะ
ดูฉันจะเป็นผู้ใกล้ศาสนาที่สุดไม่ใช่ พี่ปอนแต่ก็ไม่ใช่ศาสนาแบบไม่ใช่คาทอลิกไงเราอาจจะอ่ามีเอ่อข้อมูลน้อยหน่อยกับเรื่องของตรงนี้แต่ว่าก็ดูแล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วป๊อบชอบการมูดแอนโทนของเรื่องอะมูดแอนโทนของเรื่องและมูดแอนโทนของป๊อบคิดว่าคงเป็นการวางดีเทลให้การแสดงของน้องที่เขาเล่นมาเป็นแบบแนวแบบเทคไทม์เยอะๆหรือแม้แต่การใช้มูดแอนโทนของแต่ละซีนอะมันก็มีการเทคไทม์ในการที่แบบกล้องเขาจะมาแบบไม่รู้กล้องหรือว่าใช้วิธีตัดต่อนะ ถ่ายนิ่งๆแล้วก็ค่อยๆมาค่อยๆมาดนตรีค่อยๆมาดนตรีมีจังหวะแบบว่าตัดคัดหยุดเข้ามาใหม่ด้วยนะคือมันค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดค่อยๆแปะมาเหมือนแบบเหมือนภาพคอลลาจที่มันมาค่อยๆมาทีละชิ้นทีละชิ้นทีอืละชิ้นมน่ะไม่ใช่คอลลาจดีกว่ามันเป็นภาพแบบ โมเสกค่อเออยมาประมันจะเป็นกอบกันอ่าเออโมเสมันเป็น ก expression มากกว่ามันไม่ใช่อืมคอลลาจมันเป็น expression ที่วาดมาแบบสีลงมันทุกเม็ดทุกดีกรีอย่างเงี้ยอย่างแบบคุยกับออฟเมื่อกี้ออฟบอกว่าพี่ป๊อปน่าชอบซีนแรกเนอะ transition อย่างเงี้ยชอบคือเห็นแบบในการแบบแฟลชมาละแล้วก็ใช้แฟลชตัดเข้าไปที่โบสถ์อย่างเงี้ยแล้วเราจะเห็น transition แบบเนี้ยในหลายๆซีนเช่นซีนที่ ตัด2 คนแล้วก็ตัดขึ้นไปเป็นไม้กางเขนเยซูแล้วค่อยอ่าตัดออ่าย่างเงี้ยอ่าอ่าเราจะเห็นการทิ้งอารมณ์ของปลายซีนอย่างเงี้ยในหลายๆซีนซึ่งมันเวิร์กกับกับกับมวลรวมของเรื่องที่ปอรู้สึกว่าถึงตอนแรกรู้สึกว่ามันเหมือนจะเหนื่อยๆแต่พอไปเรื่อยๆแล้วเว้ยมันเป็นการเก็บดีเทลมากกว่าแล้วเป็นการปูอินโทรให้มันไม่ได้ต้องการเล่าเรื่องเร็วแต่เป็นอินโทรของการที่อินโทรเข้าไปในฟีลลิ่งของตัวละครอะ เพราะเรื่องมันไม่ได้บอกเล่าอะไรไปมากกว่าการที่เด็กใหม่เข้ามาแล้วก็ปูปมไปนิดนึงว่าเริ่มมีปมละเห็นแล้วว่าตัวละครโดนโดนไล่ออกจากที่เก่าด้วยเรื่องอะไรอืมกับอีกตัวละครหนึ่งที่อยู่ที่เนี้ยไม่ไปด้วยเรื่องอะไรแล้วอีกซีนหนึ่งที่ป๊อบชอบมากๆคือซีนฉากน้ำตอนหลังที่ป๊อบรู้สึกว่ามีการใช้ซิมโบลิกเข้ามาเราเห็นไม้กางเขนตอนแรกเราเห็นไม้กางเขนมาตลอดจากการแฟลชเข้ามา แล้วก็ถ่ายรูปโบสถ์ข้างนอกแล้วก็แบบข้างบนเป็นไม้กางเขนถูกปะไม้กางเขนล้มดันไม้กางเขนขึ้นซีนสระน้อืมอืมำตอนที่เขานอนอยู่ในสระน้ำที่ก่อนที่จะตื่นเช้ามาแล้วก็ก็เท้าพูดแก่กันถึงทั้งคู่ป่ะเรื่องว่าอืมทำไมถึงเชื่อพระเจ้าจริงๆเหรออ่าเออแล้วพระเจ้ามึงกับพระเจ้ากูคงไม่เหมือนกันมั้งคงใจดีไม่เหมือนกันมั้งแล้วกำแพงฝั่งที่เป็นสระว่ายน้ำกับกำแพงกับพื้นเป็นน้ไอ้ตัวกำแพงมันจะมีตัวสีน้ำเงินน่ะำอือืมมอืมมันเป็นเครื่องหมายอย่างนี้อยู่เหมือนกันแต่ในขณะที่ตรงพื้นน่ะมันเป็นเครื่องหมายทีคืออืมการเขียนไปไม่สุดเออในมุมป๊อปรู้สึกว่าแบบพอพูดเรื่องนี้ปุ๊บแล้วตามมันเหลือไปเห็นพอดีอืมมันก็เป็นซิมโบลิกที่ดีที่แบบมันมีกางเขน2 อันอยู่ในนั้นที่อันหนึงสมบูรณ์อีกอันหนึงไม่สมบูรณ์แล้วอีกอืมคนหนึ่งก็คือเคยเชื่อแล้วแบบศรัทธามันโดนกล่อนไปแล้วไม่อืมว่าจะด้วยเรื่องอะไรกับอีกคนหนึ่งยังเต็มอยู่เออแล้วพอตัดเช้าตื่นขึ้นมาสีหน้าทุกคนมันมันท้าทายความศรัทธาของเด็กที่ศรัทธาเต็มอยู่นะเพราะว่าพูดบอกว่าเฮ้ยความความจริงใครจะพูดมันคือความจริงใช่ไหมประอืมความมาณนี้เนาะ ถูกต้องอืมความถูกต้องใครจะพูดคือความถูกต้องแล้วอีกคนนึงบอกแล้วเดี๋ยวจะดูซิว่าตอนว่าความถูกต้องมันจะถูกต้องจริงไหมอืมมันยังจะเป็นความถูกต้องจริงไหมประมาณเนี้ยเราตื่นเช้ามาทุกคนมาลุมล้อมด้วยสีหน้าที่แบบเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมันเกิดเกิอะไรขึ้ดอะไรขึ้นนอืมในมุมเราก็คิดถึงมุมว่าแบบเอ้ยมันอาจจะคิดเลยเถิดเป็นเรื่องของเด็กผู้ชาย2 คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมไหมหรือมันอืมอาจจะเป็นแค่การแหกกฎว่าเฮ้ยไม่ได้เข้าไปนอนในอาคารแต่ทำไมมานอนอยู่ข้างนอกอันนี้คือการผิดกฎมันก็ตีได้หลายความเพราะตรงนั้นมีทั้งแมสเตอร์แล้วก็มีทั้งเด็กป่วนถูกปะเออเพราะเท่าที่รู้ว่าในศาสนาคริสต์เขาก็ค่อนข้างจะไม่รับตรงนี้มากๆ อืมเป็นที่สายคริสต์คาทอลิกนะเท่าที่รู้อืมคือเรียกว่าผิดแรงเลยกับการที่ถ้าเกิดสมมติว่ามีความรักชอบเพศเดียวกันอืมก็ทิ้งอะไรไว้หลายๆอย่างให้น่าคิดคนอื่นบ้าง ต่อจากนูน่าเลยแล้วกันได้ไหม อืม
ได้เลในน้องยได้เลยได้เลยจ้ะ ต่อที่เกินหน้า จากมาสเตอร์ดีกรี จากมาสเตอร์ของฉันไม่ใช่มาสเตอร์จ้ะฉันจะแบบว่าเอามาเรื่องตัวละครแล้วกันนะอีนี่ดิเพี้ยนผุดเพี้ยนตบทีสิลูกนี่เออเรื่องตัวละครแล้วกันตัดต่อจากป๊อปอะไรอย่างเงี้ยตัวละครในเรื่องนี้มันก็ชอบตรงที่มันเปิดเรื่องมาเป็นสมัยปัจจุบันด้วยการเอาเรื่องของการแต่งงานเนาะสมรสเท่าเทียม อะไรอย่างเงี้ยมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตัดก็ไปฉากตัวนั้นเนี่ยทำให้คิดได้ว่าตัวละครตัวไหนกันแน่ที่แต่งงานตรงเนี้ยเออ ไม่ใช่แต่งต้องงานสิแต่งงานเป็นพระสิเป็นพระบวชบวชผเป็นสมพระอะไรอย่างเงี้ยตั้งคำถามเนาะจริงๆแล้วว่ามางานของใครอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่จริงๆแล้วตัวละครในเรื่องเนี้ยป๊อปได้พูดมาในส่วนหนึ่งแล้วว่าการสร้างตัวละครน่ะมันมีตัวละครที่เป็นคนชายขอบอยู่เยอะมากในเรื่องเนี้ยนะในมิติของคนชายขอบนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็น LGBT ใช่ไหมตัวละครที่เติบมาในครอบครัวที่พ่อแม่เสียไปแล้วนะแล้วก็มีตัวละครที่ผิดแปลกจากคนอื่น คือตัวละครของตัวอ่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ คงเดชที่มันแบบว่าแตกต่างจากคนอื่นแปดบาสแต่ตัวละครตัวเนี้ยที่แบบว่าแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่ชายขอบและคิดไม่เหมือนคนอื่นในขณะที่คนอื่นเนี่ยมีความศรัทธาในพระเจ้าอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยตรงเนี้ยมันมีความมิติซ้อนกันของเรื่องความที่เป็นคนชายขอบอยู่ความที่คิดเป็นคนที่คิดต่างแตกต่างจากคนอื่นอยู่ไม่ว่าจะมิติใดก็มิติหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศใดๆก็ตามตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าเขาเก็บรายละเอียดเรื่องตัวละครตัวนี้มาได้ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็มีการทับซ้อนที่น่าสนใจอืมส่วนเส้นเรื่องใน EP แรกเนี่ยก็มันเปิดมาเพื่อให้เราตั้งคำถามแล้วว่าตัวละครตัวเนี้ยมันจะไปเรื่องเนี้ยมันจะไปจบตรงยังไงจะเป็นที่ว่ามันแต่งงานได้ตอนที่มันเริ่มต้นประกาศมาอย่างเงี้ยแต่ในอีกพอมาถึงที่นี้ปุ๊บมันเป็นการอุปสมบทสรุปแล้วตัวละครเป็นตัวละครตัวไหนเป็นยังไงก็คือมันมีการเปิดเหมือนกับเป็นเปิดที่เป็นคลิฟแฮงเกอร์เหมือนกันนะแต่คลิฟแฮงเกอร์ไปอยู่ด้านหน้าไม่ได้อยู่ด้านท้ายเออให้คนแบบว่าค่อยๆแล้วค่อยๆเล่าไปว่าตัวละครเนี่ยที่ท้ายสุดมันเฉลยออกมาเป็นยังไงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในมิติตรงเนี้ยนะเรื่องของบทเรื่องการของตรงเนี้ย เอ่อชอบฉากที่อยู่ในสระว่ายน้ำเหมือนกันกับป๊อปภาพที่มันเหมือนกับเป็นตัวละครที่ไปแขวนนะเหมือนถูกแขวนอยู่บนกางเขนที่มันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมมันตัวละครตัวเนี้ยมันนอนพาดอยู่ทั้งสองคนนะถูกตรึงอยู่บนกางเขนตรงเนี้ยซึ่งอาจจะต้องให้คนที่นับถือศาสนาคริสต์มาบอกว่าเพราะจริงๆแล้วตอนที่พระเยซูโดนตรึงบนกางเขนนะไม่ได้มีตัวละครแค่พระเยซูนะที่โดนตรึงบนกางเขนอืม เพราะว่ามันสามีคนวกด้วยใช่ไหมคิดสาวกด้วยคนที่คิดอืมเหมือนกับพระเยซูก็คือสมัยนั้นคือเป็นคนที่คิดแตกต่างจากคนอื่นหรือแตกต่างจากคนอื่นเพราะฉะนั้นตัวละครสองตัวเนี้ยมันมีความมิติที่เป็นไม่เหมือนกับคนอื่นอยู่เหมือนกันอืมแล้วก็ชอบที่เขาถ่ายแบบมองขึ้นมาแล้วก็ตัวละครตัวอื่นมันดูตัวใหญ่หมดเลยอะแล้วก็มันเหมือนกับเป็นการอะไรอะพิพากษาจากคนที่มองมาจากข้างบนน่ะตัวละครอืมทั้งสองตัวเนี้ยถูกพิพากษาแล้วไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็ตาม แต่ตัวละครเราเห็นแล้วว่าตัวละครลงมาแบบเป็นตัวเล็กมากการใช้มุมกล้องเนี้ยเล็กมากรู้สึกต่อความผิดนะแม้กระทั่งไม่ผิดแต่มันมุมกล้องมันทำให้รู้สึกว่ามันผิดไปแล้วตรงเนี้ยอืมซึ่งคิดว่ามันจะเป็นประเด็นที่จะต้องไปลากต่อไปในพีต่อไปว่าจะคลี่คลายในรูปแบบในของบทว่ามันจะเป็นปมให้ไปสู่ตัวละครตัวอื่นว่ามองตัวละครสองตัวนี้ยังไงอืม เพราะว่าจากจุดตรงเนี้ยตัวละครตัวอื่นอ่ะที่จะมองมาในตัวของบาสเองก็ตามหรือแทนรักเองก็ตามจะมองกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะมันมีการ judgment ไปแล้วหนึ่งครั้งจากข้างบนแม้กระทั่งตัวของพ่อเองอืมของพ่อของมาสเตอร์และเพื่อนก็รอดู EP ต่อไปครับผม ดีมากค่ะดอกเตอร์ขอบคุณของมาสเตอร์ดีกรีมากนะฮะผมเอาจริงนะที่ดูเมื่อกี้คือมองเหมือนพี่ป๊อปตอนแรกเหมือนกันคือแต่ว่าชอบตั้งแต่คือแบบด้วยการเปิดเรื่องด้วยอันจริงเราชอบตั้งแต่ตอนที่คุณออฟทำไพลอตตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีใครทำอ่ะน้อยอ่ะโดยเฉพาะว่าทำเป็นบีเอลด้วยเนาะมันก็ดูมีความสุ่มเสี่ยงดูมีความกล้าแล้วก็ดูน่าสนใจในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยพอมาถึงตัวจริงแล้วได้ดูEP 1ไปแล้วเนี่ย ชอบมวลอย่างที่พี่ป๊อปบอกผมชอบมากในการเกรดสีในการทำมวลต่างๆให้มันดูแบบมันมีความขลังอยู่ในตัวด้วยดนตรีโดยการบีบบางอย่างหรือการเลื่อนกล้องช้าๆหรือการเอาปล่อยบีบดนตรีบางช่วงซึ่งบางช่วงที่มันน่ารักมันก็มีนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบีบให้
ให้เรารู้สึกว่าได้ค่อยๆเข้าไปหาตัวละครเรื่อยๆแต่ถามว่าอย่างที่ป้าวัดเหนื่อยไหมรู้สึกเหมือนกันว่าเขาปูเรื่องค่อนข้างเหนื่อยแต่เอาจริงๆเรื่องมันค่อนข้างไปเร็วเหมือนกันนะเพราะจากถ้าเกิดตอนสุดท้ายที่มันแอบเห็น EP 2ก็รักกันอยู่นะ ก็เร็วอยู่นะ หมายถึงว่าพอ EP เนี้ยด้วยความที่มันก็ต้องเล่าปูพื้นฐานตัวละครหลัก2 ตัวเนาะเราก็รู้ว่าแทนรักเป็นยังไงศรัทธาในพระเจ้าเพราะอะไร ส่วนอีกคนหนึ่งที่ขาดศรัทธาในพระเจ้าเพราะอะไรในตัวของบาสอะไรเงี้ยใช่ แล้วก็ชอบมากๆโดยการที่ชอบในการเดี๋ยวที่พี่บอกเขาปล่อยจังหวะบางอย่างให้เรารู้สึกว่า มันมันดูบีบมันดูโดนบังคับมันดูแบบอึดอัดในทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็มีทางออกในทางของมันโดยที่แบบบางจังหวะที่ของเจมินายเล่นบางช่วงก็จะมีความว่าเอ๊ะการปล่อยประโยคแบบนี้มันดูอึดอัดไปไหมแต่โอเคกับคาแรคเตอร์เขาที่เขาเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยนะผมรู้สึกว่ามันเข้ากับความเป็นบาสตอนที่เดินเข้ามาในโบสถ์ครั้งแรกดูเป็นเด็กเกเรดูเป็นเด็กนอกกฎแต่ไม่ถึงกับกบฏนะในความรู้สึกผมเพราะว่า แค่คิดต่างอย่างที่พี่เจมส์บอกแต่ว่าตอนนี้มันก็คือแบบมันพอคิดต่างคิดไม่เห็นเหมือนคนอื่นมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่กับตัวเองมากกว่าอยู่กับคนอื่นก็เลยทำตัวเป็นคนนอกอะไรเงี้ยแล้วก็สีหน้าตาเจมินายดีดีอืมเลยหมายถึงว่าเวลาใช้สีสายตาผมชอบสายตาตอนที่เขาจับไม้กางเขนคู่ด้วยกันครั้งแรกทั้งคู่นะอืม บาสชอบก่อนแน่นอน สายตาเป็นผู้ล่าว่าเขาบอก จริงๆแทนรักนี่คือแบบยังไม่รู้เรื่องก็คือวิ่งไปจับด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าสายตาที่บาสมองหรือเจมินายดีนะจะพูดไงดีก็คือเสร็จกูแน่ แรงมาแปลกว่า กวางน้อยของฉัน Love a little dear yeah เอ little dear อ little doe ใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าพัฒนาการของทั้งคู่เนอะอันนี้พูดโดยรวมของทั้งคู่แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าจากที่เคยดูหลายๆเรื่องมาผมว่าทั้งทั้งตัวเจมินายแล้วก็ตัวโฟร์ธ ดำคาแรคเตอร์นี้ได้ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ต่างจากที่เล่นมาด้วยคาแรคเตอร์มันค่อนข้างต่างแต่ว่าการเล่นเขาแต่ก็เปลี่ยนนิดนึงไอ้เรื่องคได้วามต่างครับพี่ป๊อป ต่างจนรู้สึกว่าแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหม เคมีบาดลึกมากค่ะ ไม่ขอพูดแค่นี้ไม่แล้วมันมีมวลบางอย่างพี่ป๊อปเข้าใจไหมใช่คือมีมันมีบางอย่างที่มวลบางเรารู้สึกว่าอย่างที่เรารู้สึกว่า2 คนเนี้ยไม่ควรอยู่ใกล้มันเหมือนกันส่งกระแสปี๊ดปี๊เอดปี๊ดปี๊ดออย่างเงี้ย เออคือมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันเท่าไหร่นะแต่ว่ามองกันอยู่ห่างๆไอ้ตัวนั้นก็แบบมองแบบด้วยความต้องที่เทคไทม์มีความอึดใชอัดแล้วสาย่ ตาแบบเล่นน้อยๆแต่มันแบบมาลึกๆหรือบางจังหวะที่ตัวบาสเล่นบาสเสร็จนั่งหันหลังไอ้ตัวแทนรักเดินมาข้างหลังจากหลังจากกวาดลานโบสถ์เสร็จคือมันก็ไม่ได้เห็นกันนะแต่เรารู้สึกว่า2 คนนี้มันมีเคมีบางอย่างหรือความสัมพันธ์บางอย่างที่ใช่พูดไม่ถูกบล็อกกิ้งมันพูดไม่ถูกบล็อกกิ้งก็ช่วยแต่มันพูดไม่ถูกมันรู้สึกว่ามันมีมวลสองคนนี้ที่มันดูดกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาผมก็เลยถึงบอกว่าคุณออฟทำมวลพวกนี้ให้เรารู้สึกว่ามันดูกระอักกระอ่วนแต่มันก็ดูต้องค้นหาแล้วมันก็ต้องแบบเหมือนมีความดึงดูดบางอย่างแอทแทกบางอย่างซึ่งแต่เป็นแอทแทกที่แบบว่าต้องห้ามใช่เมันเป็นอะไรอย่างออเงี้ยเดซูเดงขนาดในสระโกเนิร์สน้ำลุกขึ้นมานั่งคุยเรื่องพระเจ้าฉันยังแบบทำไมเคมีมันดีวะ ก็และจริงอีกอย่างหนึ่งพอทำเป็นย้อนยุคเนาะคุณออฟเขาก็อืเรื่องอิเลเมนต์ดีเทลต่างๆเขาก็ใส่แล้วก็เห็นกันอยู่ว่าอุปกรณ์นู่นนี่นั่นต่างหูซาวเบาที่เราเห็นในอ่ตู้ากระหูเป๋าอะไรอย่างนี้นะเป้ที่เราเห็นเนาะมันก็คือรุ่นเราคือแจนสปอร์ตอะไรเงี้ยมันก็อ่ดีดีเทลมาอะไรเงี้ยแต่ในเราอันนี้คือไม่มีใครไม่ไม่ได้มามีว่างั้นเถอะถ้าถือเป้ใช่แล้ว เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกทุกคนชอบเหมือนกันคือชอบฉากผมชอบฉากสระว่ายน้ำเหมือนกัน อืแต่ผมชอบมเรื่องสัญญาพี่ป๊อปพี่ปอนพูดไปแล้วเนาะแต่กับพี่เจพูดไปแล้วแต่ผมจะมองในแง่ของเอ่อบทตรงนั้นมันมีหลายๆอย่างที่อืมันกระแทกมมันดูมีความคอนทราสต์ของทั้งคู่กับความเชื่อกับความไม่เชื่อความศรัทธากับความไม่ศรัทธาความหมดศรัทธาไปแล้วกับความคนที่ยังเชื่อในศรัทธาอย่าง100%อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังมีการหยอดความน่ารักเราเริ่มเห็นว่าบาสน่าจะเป็นคนกวนเหมือนกัน
อ่าคืออีตัวนั้นนอนกูบอกนอนแล้วมึงก็ยังเรียกกูอีกเรื่อยๆกูบอกกูนอนแล้วอะไรเงี้ยมันมีความแต่คิดดูถ้าเขารักกันเนาะมันจะยียวนขนาดไหน คือแค่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันยังมีบางอะไรบางอย่างแล้วคือเหมือนเขาเบรกแบบเบรกความเชื่อศรัทธากับไม่เชื่ออะไรเงี้ยด้วยความที่เหมือนเราให้เห็นด้านอ่อนแอของบาสนึงอ่ะนางอาจจะกลัวผีก็ได้เป็นไปได้พอไอ้นั้นพอเริ่มรู้เล่าเรื่องผีปุ๊บไอ้นี่มีความว่ามึงอย่าเล่าได้ไหมไปเล่าวันอื่นเลยคือเราเริ่มเห็น เราไว้แล้วพรุ่งนี้ก็ได้ ชีวิตชีวิตเหมือนเช้าถึงว่าอารมณ์อื่นๆของเขานอกจากอารมณ์ที่เป็นคนนอกแข็งกร้าวแต่เรารู้ว่าไอ้ไทยรักเริ่มรู้แล้วไอ้นี่กลัวผีไอ้นี่มีจุดอ่อนอย่างไรคือเนี่ยมันแปะมาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้อิเลเมนต์ของอารมณ์ของแต่ละตัวละครแบบค่อยๆมา1 2 3 4 5แล้วประกอบเป็นคนคนนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบว่าการแปะมาของเขาอะมันมีความเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวละครมันมีหลายคาแรคเตอร์มีหลายบุคลิกหมายถึงว่า มีอารมณ์เป็นมนุษย์ปกติแหละจริงๆบาสไม่ใช่คนแข็งกร้าวแต่จริงๆก็เป็นเด็กๆคนนึงอ่ะถูกไหมเด็กม.6อ่ะมันก็คือเด็กอ่ะแล้วตอนเป็นนั้นอยู่ดีอ่ะเป็นเด็กที่ถูกวัยรุ่นสังคมกระทำคนหนึ่งประมาณนั้นใช่อ่ะใช่ก็เลยไม่รู้สึกว่าไม่คิดว่าสองคนนี้ส่วนตัวนะไม่คิดว่าสองคนนี้เป็นแบบตรงกันข้ามกันซะทีเดียวอืมเขาไม่ได้เสนอแบบว่าเป็นตรงกันข้ามแบบขาดลอยแบบไม่มันข้ามอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่มันเบลนกันอยู่อะมันถึงได้ทำให้เกิดอารมณ์ตรงนั้นขึ้นมามีที่เรารู้สึกว่ามันอ้วนตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นมองไม่คิดนะว่าเป็นแบบแยกสองฝั่งไม่ได้ยากขนาดนั้นคือพี่เจมส์แต่ว่าเข้าใจก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกันว่ามันมีมวลบางอย่างซึ่งเนี่ยมวลเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าคุณออฟทำได้ยังไงไงอืมมันทำให้เรารู้สึกไปเลยอ่ะรู้สึกไปแล้วอ่ะทั้งที่แบบจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายตรงนั้นอะไรเงี้ยโดคือ ยรวมถือว่า EP 1ดีนะดีเลยมันมีคำหนึ่งที่เป็นคำที่สำคัญเหมือนกันในศาสนาที่เป็นศาสนาที่มีพระเจ้านะมีพระเจ้าเนี่ยก็คือคำว่า doubt อะตัวละคอืรทั้งตัวมี ม doubt ทั้งคู่ตัวหนึ่งที่บอกว่าศรัทธาพระเจ้าเนี่ยพอได้ยินว่าฝ่ายหนึ่งมันไม่ศรัทธาเนี่ยมันก็มี doubt นะไม่ใช่ว่าจะเชื่ออย่างเดียวนะแล้วตัวละครที่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยมันก็มี doubt เหมือนกันอืมสองคนเนี้ยใน EP ที่1เนี่ยมันเกิด doubt ทั้งสองฝ่ายนะว่าอยากรู้นะว่าแล้วทำไมมึงถึงไม่เชื่อวะเลขคนหอ่นึ่งแล้วทำไมมึงยังาเชื่ออยู่เออพระเจ้ามันคือเหมือนมีความแบบสงสัยในแต่ละขั้วของแต่ละเองของความคิดของแต่ละคนนะเนาะใช่ใช่ของเขาเดานะแต่ของเราดำนะ จ้ะดัมแอนดัมเบอร์ นับ ใช่ เป็นดัมเปอร์ ดัมแอนดัมเบอร์ เชิญพี่ใหญ่เลยจ้ะมา โอเค เดี๋ยวแทรกเสริมกันมีอีกหลายประเด็นแล้วที่ยังเสริมเอกันได้อยู่ใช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 ่โอเคพี่ขอเริ่มด้วยอันนี้ก่อนพี่ขอเริ่มด้วยการแสดงของทั้งสองคนก่อนตามที่เราคุเต็มเลยพี่ยกันปอนคือส่วนจัดตัวพี่รู้สึกว่าหนึ่งคือที่เราเห็นมากๆคือพัฒนาการเนาะสองคือพอการแสดงของสองตัวละครเนี้ยมันเหมาะกับวิธีการเล่าแบบจังหวะใหม่ของคุณออฟจัอืงเลย มคือเราไม่เคยเห็นคุณออฟเล่าซีรีส์ด้วยจังหวะนี้บีทแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องแรกที่เรารู้สึกว่ามันดูอย่างที่ป๊อบบอกมันดูเนิบช้าแต่ละเมียดมันมีดีเทลเข้ามาคือมันมีพื้นที่ให้ดีเทลของเรื่องราวต่างๆอย่างเงี้ยมันไหลผ่านเข้ามาถึงตัวคนดูอย่างเราอย่างชัดเจน โดยที่อาศัยบริบทและแอคชั่นของตัวละครโดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีบทนึกออกไหมอืมมันใช้การใช้ใช้ทัมมิ่งใช้สเปซแล้วก็ซิทูเอชันเป็นตัวบอกว่ารายละเอียดของตัวละครต่างๆนานามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับวิธีการเล่นแต่ละครั้งพอน้องมันเล่นปุ๊บมันเจอ close up เข้าไปแล้วเห็นหน้า เห็นแววตา มันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วก่อนที่ตอนที่มันเป็นช่วงแอคชั่นมันจะเป็นภาพไกลเลยแต่เมื่อไหร่อืมก็ตามที่มันเป็นช่วง conversation ปุ๊บมันจะเป็นภาพที่แบบว่า close close up เข้ามาพอมันเป็นภาพ close up เข้ามาปุ๊บมันเหมือนน้ำป่าเนาะมันทะลักเข้ามาหาคนดูเราอย่างที่แบบว่าเพราะมันเหมือนเราเห็นมาแต่ไกลแล้วว่าน้ำมันจะมาแบบไหนนึกออกปะเพราะมันเป็นภาพไกลมาก่อนเสร็จปุ๊บพอมันเจอแอคชั่นขึ้นมาปุ๊บแล้วบอกโห เนี่ยพี่รู้สึกว่าวิธีการเล่าแบบนี้หรือเปล่าที่มันทำให้เคมีมันชัดเจนเหลือเกินเคอืมมีมันชัดเจนเหลือเกินเพราะว่าเราลุ้นว่าตัวละครจะพูดอะไร
มันจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสถานการณ์ตรงนั้นอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยกลายมาเป็นแบบหูมันพอมันรอคอยปุ๊บอะแล้วพอมันจังหวะที่มันเล่นกันสองคนอะมันมีบทสนทนาขึ้นมาปุ๊บอะแล้วมันเล่นแบบถาโถมอะมันเล่นแบบ close up มันก็เลยกลายมาเป็นแบบหูมันชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ในระหว่างก่อนทางที่เราจะมาเจอ conversation ปุ๊บเนี่ยมันมีการแบบทิ้งอะไรให้ตัวละครอะหมายถึงว่ามันจะมีบริบทรอบด้านที่ตัวละครทั้งเล่น อ่าที่มันเป็นทั้งตัวเรื่องของสถานที่ช่วงเวลาห่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนสระว่ายน้ำล้างอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันดูแล้วรู้สึกแบบว่าใครมันจะไปอยู่กันตัวละครสองตัวแต่ว่าตัวละครสองตัวนี้อยู่อ่ะมันดูล้างนะมันดูรกล้างนะแล้วก็แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่แต่ละคนน่ะมันกำลังก้าวเข้าไปแตะพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ทั้งที่มันเป็นพื้นที่รกร้างเนอะไม่รกร้างพื้นที่ร้างต้องบอกว่าเลอะร้างแล้วกันเพราะว่าอันตรงนู้นมันเปื้อนขี้ค้างคาวเยอะแยะมากมายนึกออกไหมอ่าไอ้ที่เขาไม่ได้นอนแล้วก็กลายมาเป็นตอนนั้นว่ามันนอนในหลุมน่ะเธอจะไปสวรรค์แต่ตอนเนี้ยเธอนอนในที่ที่ต่ำที่สุดของพื้นที่นั้นน่ะเธออยู่ในหลุมนะเธอนึกออกว่าคือมันแบบว่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบบริบทต่างๆอ่ะมันค่อยๆไหลเข้ามาเองอ่ะค่อยๆไหลเข้ามาเอง บล็อกกิ้งเป็นไงปัวรถดีมามากกใช่บล็อกกิ้งแบบเลิศมากขนาดภาพมุมกล้องสวยมากคือมันทำแต่ละทีแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหไม่อิมแพคขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกมากๆอย่างหนึ่งคือสายตาของทั้งสองตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นโฟร์หรือเจมินายนะที่เล่นออกมาไม่ว่าจะเป็นบาร์หรือแทนลักอะสายตาความอ่อนโยนที่ส่งผ่านถึงกันน่ะ มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับที่ติดมากับคาแรคเตอร์ของตัวละครนะถึงออกไหมอันนี้เอาเข้าจริงแล้วว่าถ้าในอีกมิติหนึ่งในอีกมิติของความเป็นมนุษย์มิติของความรักปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยสายตาเนี้ยมันแทบจะเป็นศูนย์กลางของตัวละครเลยด้วยซ้ำที่เขายึดโยงกันและกันด้วยความรักน่ะเอาตรงๆนะคือภาพพี่ที่แบบว่าภาพที่พี่ชอบที่สุดเลยนะจริงๆแล้วคือถ้าทุกคนจำได้หลังจากที่ไฟมันติดขึ้นมาปุ๊บ ไม้กางเขนจะมีเชือกที่ผูกโยงลงมาแล้วสองคนเนี่ยยืนอยู่คนละฝั่งของเชือกที่ผูกโยงลงมาพี่ชอบอันนั้นชิบหายเลยชอบแบบทำไมชอบขนาดนี้วะแบบเพราะว่าคิดถึงตาช่างอะตอนนั้นอะสรุปว่าแบบไม่ว่าจะเป็นตาช่างแล้วของเด็กชายทั้งสองคนเนี่ยหรอกปะซึ่งเด็กชายทั้งสองคนเหมือนที่ดรพูดมันไม่ได้แบบต่างอะไรกันขนาดนั้นน่ะแต่ทั้งสองคนเนี้ยคือถูกยึดโยงด้วยความรักของพระเจ้าเท่ากันแต่มีน้ำหนักไม่เท่ากันคนหนึ่งต้องการขึ้นไปหาพระเจ้าเพราะต้องการเจอพ่อแม่ อืมอีกคนหนึ่งจริงๆแล้วว่าอยากเชื่อในพระเจ้าเคยเชื่อในพระเจ้าแต่ไม่รู้ว่าไปผิดหวังอะไรมาที่มันเหมือนแบบขอร้องแล้วพระเจ้าไม่ให้หรือเปล่าไม่รู้อ่าแต่แต่นึกออกไหมแต่ว่าในขณะเดียวมันเหมือนแบบมันเหมือนมันส่วนตัวที่เราคุยกันเนาะมันไม่ใช่ขบฏเนาะไม่ใช่ยิ่งด็อกเตอร์แบบพูดเรื่องคำว่าดาวอย่างเงี้ยมันยิ่งรู้สึกแบบมันแบบเขากำลังหลงทางอยู่หรือเปล่านะ เขากำลังอืมหาแสงสว่างอยู่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่แบบโอเคเอาละเพราะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เอาละคือจริงๆแล้วนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความรักที่พระเจ้าเอามานำทางบาสให้เข้าสู่กระแสของพระเจ้าหรือเปล่า เป็นแทนรักหรือเปล่าที่มันเป็นตัวแทนของความรักของพระเจ้าที่ให้มาอยู่คู่กับบาสให้มานำทางบาสมันก็เลยกลายมาเป็นสองคนที่ถูกยึดโยงด้วยความรักของพระเจ้าในพระเจ้าภาพนั้นอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกแบบโอ้ตายหาภาพมันดีจังเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือไฟดับแล้วไม้กางเขนที่มีพระคริสต์ล้มถูกปะ ฮะอืมแล้วตอนที่มันเป็นรูปที่แบบพยุงกันขึ้นไปอ่ะคือส่วนตัวพี่รู้สึกแบบอุ้ยตายแล้วเก๋เนาะคือเปิดซีนแบบคือเอาสามเอาสามพาร์ทที่เข้ามาคือตัวละครเนาะถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องของตัวละครความเชื่อศรัทธาเนาะและพระเจ้าเนาะ
เข้ามาอยู่ในอืมในในในสามเหลี่ยมที่มันรู้สึกพี่รู้ส่วนตัวนะพี่รู้สึกมัน perfect fit ชอบจังเลย มันเป็นกิมมิคเล็กๆที่เรารู้สึกสถานไปกับการค้ำยันนั้นอะไปกับการค้ำเพื่อต้องการตั้งพระคริสต์ให้กลับมาตรงเหมือนเดิม และที่สุดแล้วเขาก็มาอยู่กันแบบเหมือนกับถูกผูกโยงด้วยความรักของพระคริสต์ละกับหน้าเชือกอันนั้นอะไรเงี้ยเฮ้ยมันดีจังเลยมันสวยอะมันดูแบบคือเห็นด้วยกับซีนในสระว่ายน้ำนะว่ามันเก๋มันอยู่บนแบบว่าเนาะคือแบบว่าอ่าไม้กางเขนที่ไม่สมบูรณ์เนาะไม่ดอกเตอรเนาะสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความไม่สมบูรณ์มันงดงามเนาะงดงามเหลือเกิน ชอบจังเลยอ่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบว่าเราได้ดูจะบอกว่าไงคุณออฟครีเอทบทเพลงใหม่ๆให้เราหมายความว่าคือนางร้องได้หลายแนวอ่ะนึกออกปะนางจะร้แต่องแบบอันนี้มาแรปเป็นแบบกอสหรือเปลไงอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยมันดูอันนี้มาเป็นแบบกอสเปลพี่แตกไอ้เหรอจ๊ะนี่แหละเพราะว่าดนตรีเรื่องนี้ด้วยแหละที่มันส่งอารมณ์บางอย่างมันมาอุ้มถึงเราที่มัอ่ะนมีรสเออต่างไปใช่อืมแล้วทำมันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนตั้งแต่เทมโปที่เขาเล่าบีทที่เขาเล่นอ่ะมันดูรู้สึกแบบแปลกและแตกต่างออกไปแล้วก็เรามันเหมือนมันเหมือนเรื่องราวที่เนิบช้า แต่มันทุกครั้งที่เนิบช้ามันมีความละเอียดทุกครั้งที่เนิบช้ามันมีสภาวะของตัวละครที่ไหลบ่าเข้ามาหาเราโดยที่แบบว่าฮะมันเป็นอย่างมาแล้วเหรอ นั้นได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันถึงเราโดยแบบไม่คาดฝันนะแล้วก็ไม่รู้สึกด้วยว่าแบบว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่มาอย่างใกล้ชิดมากๆอ่ะรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือแบบอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ดึงโดนโดนทั้งฝีมือการแสดงของน้องทั้งสองคนดูดเข้าไปแล้วก็บริบทรอบข้างที่คุณออฟเขารังสรรค์มาให้พวกเราอ่ะนึกออกปะมันเหมือนเราโดนตรึงอยู่อะจริงคือมันกลายมาเป็นเราหรือเปล่านะที่โดนที่กำลังโดตรึงอยู่นตรึงอยู่เพื่ออืมรับสารเรื่องราวเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่อืมแต่พี่ปอว่าใน มไปเจอคุณออฟคุณออฟว่าไงนะพี่ปอมไปเจอคุณออฟมาคุณออฟฝากว่าไงดูด้วย ฝากดูด้วยคุณอ๊อฝากฟตื่นเต้ฝากเกานคุณอ๊อฟดูแล้วตื่นเต้น ฝากเกาด้วย คุณอ๊อฟตื่นเต้นเพราะว่าเขาไม่ได้มีผลงานของเขาเองออนมา2 ปีแล้วไงเออใช่ใช่อ่ใช่าก็เลยแบบตื่นเต้นวันงานคือตื่นเต้นเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็น่ารักแล้วก็มีการเชิญแล้วนะถ้าสมมติว่ามีความเป็นไปได้ที่จะแบบสามารถพูดคุยกันได้ก็มีการส่งเทียบเชิญลูกหน้าแต่ก็ไม่รู้จริงๆว่าเวลาเราจะตรงกันได้เมื่อไหร่ได้ไหมและตรงได้หรืออืมเปล่าด้วยนะจ๊ะทุกคนแต่ก็มาเอาใจช่วยพวกเราไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะอ่ะมีเขียดจมูกเหมือนจะพูดอะไรหรือเปล่าหรือเธอง่วง มันมีดีเทลอะไรเล็กๆน้อจริงยๆที่จริงจริงไม่รู้จะเอามาประกอบร่างเราแตะมันยังไงดีเป็นไงอ่ะมันดีเป็นลาอ่ะยเล็กๆๆๆๆๆเต็มไปหมดอ่ะแล้วก็อย่างที่เราบอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยเราห่างไกลกับความรู้เรื่องพระคริสต์มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดีใจที่พอได้เจอแบบนี้เรารู้สึกว่าหุยคิดไม่ผิดที่เรารู้สึกว่าเราจะเปิดใจดูแล้วก็รอให้ตัวละครส่งสารแล้วเล่าเรื่องมาถึงเราแล้วเราก็จะแบบมาเก็บประเด็นต่างๆเหล่านี้จากสิ่งที่ตัวละครเล่าให้เราฟัง มากกว่าจะไปเป็นเกร็ดความรู้ที่รู้มาแล้วเอามาพูดคุยเอามาเล่ามาเทียบใช่มาเทียบเคียงอะไรอย่างเงี้ยขอเรื่องนี้ขอเป็นแบบว่าเป็นน้ำที่ไม่มีอยู่ในแก้วแล้วกันนะทุกคนเนาะดีไหมแล้วก็รอแก้วแตก รอ ปกติมันรั่วอยู่แล้วแก้วพวกเรา หรือไม่ เนี่ย หรือเราอาจจะเป็นสระว่ายน้ำอันนั้นก็ได้ใครจะไปรู้โอ้เถูกปะล่ะ ออหรือเป็นหลุม ดูแล หลุ เป็นหลุมมันก็ก็ไม่แบบมีนิดนึง เป็นหลุมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นขุมอะเหมาะ ดูเหมาะมากโอเคดูเหมาะวันนี้ประมาณนี้ไหมเพราะว่าอีกทุกคนไหมสิ่งหนึ่งตอบก่อนอีกสิ่งหนึ่งอ่ะที่รวบรวมเป็นคำพูดได้อีกนิดหนึ่งก็คือเขาถ่ายทอดให้เรารู้สึกถึงความอึดอัดของตัวละครน่ะอืมแต่เราก็อย่างยิ่งไม่ได้รู้โฟนเรื่องสึกอึดอัดอึดอัดงในมุมของงคือมันเขาเรียกว่าอะไรในระหว่างที่กล้องเห็นตัวละครเจมินายเรื่องอะไรบาสนะๆบาสใช่ป่ะบาสแอคแทนที่เราจะรู้สึกเหมือนตัวละครนี้นะแต่เรากลับไปรู้สึกเหมืเหมือนอนตัวละเป็นครแทนรักไทยรักที่เรามองบาสอยู่อ่ะอืมมันเป็นฟิลนั้นอะที่เออเรารู้สึกแบบ จริง
มันสงสัยว่าผู้ชายว่านักเรียนใหม่คนนี้เป็นอะไรเขาแล้วเราจะซ่อมเขาได้ยังไงเราจะช่วยเขาได้ยังไงอะไรอย่าง อ่า เงี้ย อ่า มัน อ่า มี อ่า ความตรงนี้อยู่อ่ะ มันกลายเป็นแบบพออีกคนนึงมีความศรัทธาในพระเจ้าที่โผล่มาในแววตา เราไม่ได้รู้สึกแบบเขาแต่เรากลับรู้สึกแทนตัวละครตัวเนี้ยที่มองคนคนนี้อยู่อ่ะอื ที่ ม เรารู้สึกนะเราคิดว่ามันเพราะด้วยบล็อกกิ้งด้วยแสงด้วยอะไรที่มันสาดเข้ามาหลายๆอย่างมัน เออ ดีอ่ะ มัน ชวนนัว ไม่ ชวน เข้าใจ นั เห ว มือนกันเนอะว่าทำยังไงมันถึงได้มวลนี้ออก เอ มา อ นะ ไม่แล้วเรารู้สึก อืม แบบนั้นไงเพราะว่า เอ จริงๆแล้วปกติ อ อะมันก็คือการสื่อสารทางเดียวปกติว่าถ้าเป็นเราดูซีรีส์ปกติ แต่นี่เราเหมือนเราว่าเราโดนตัวละครดึงเข้าไปด้วยทั้งๆที่เราก็แบบ นึกออกละ คือมันเหมือนกับว่า แม้กระทั่งในซีนที่เป็นซีนของตัวบาสกับตัวกวนตีนอะตัวชื่ออะไรนะ ก้องเกี ก้ ย อ รง ติ กิ ปะ จก้องกิจก้อ ก้ ง อง กิจ กิจที่ฉากแบบจะไฟกันแล้วอย่างเงี้ย อ่า ก็มี อ่า การตัดไปรับหน้าตัวแทนหลักใช่ปะ ใช่ แต่กลายเป็นว่าทั้งซีนนั้นน่ะ เรากลับรู้สึกว่าเรามองผ่านตัวแทนหลักมาตลอดตั้งแต่ต้นซีนอารมณ์ประมาณฟิล อ่ะจ เนี้ ริ ย ง เออ อืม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  เธอมันสาววายค่ะ มาดา ไม่ ม จริงค่ะ มันไม่ได้เคมีคู่ ว่า นั้นนะคะ ว่ามองหน้าไม่ได้เพราะ แต่ ว่าเหมือน แต่ รู้สึก แต่ ตัว นิด ตัว นึง รู้สึก นะ ว่า ชม การ หมดไม่ได้ ถูกไหมพี่ปอน ใช่ พี่ปอนเริ่ม อะไรอีกอ่ะ มัน เธอไม่เหลือนาทีให้พูดแล้ว คือสองตัวเนี้ยเล่นได้ดีมาก แต่ตัวเล็กตัวน้อยอีกนิดนึงอ่ะ ก็มี เอ บ้างที่ยัง อ หลุดนิดนึงอะไรอย่างนี้ พี่ไม่ติดที่ ที่ โร เป็ ง น เรียน เพื่อ ให น ม่ ขอ นะ ง แต่พี่ติดที่โรงเรียนเก่า อื อ๋อ ม พี่ โรงเรียน พี่ เก่า ไม่ ขอ ติ ง ด บา ที่ ส โรงเรี ใช่ ยน ไห ให ม ม่โรงเรียนใหม่คือที่โรงเรียนที่เป็นเด็กเนนน่ะพี่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่พี่รู้สึกว่ามันมันสมวัย มันแบบว่ามันก้องแก๊งสมวัยเนี่ยหรอกปะมันเล่นแบบแบบวัยรุ่นที่มันไม่ควรจะได้ต แต่ รีตรองอะไร ด็อก มา เต ก อร์ ข ไม่ นาด ติด นั้ เล น ย เพราะว่าด็อกเตอร์บอกว่าชายล้วนชอบมาก เต็มหม อื ดเล ม ย อืม ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไอการที่จะมีเป็นปมให้ตัวละครขนาดนั้นน่ะเสียดาย อื อื ม ม อืม แต่ผมว่าอาจจะ ที่โร มี งเรี ซี ย น น อย่าง เก่า นี้ซ้ำอีก จะ นะ มี ผมว่า จะ จะ มี มี ซี ซี น น ซ้ ซ้ำแล้วก็อาจจะขยายขึ้นไม่แน่ เพราะว่าเหมือนแค่เปิดหัวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม ำแล้วก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งว่า ตอนเนี้ยสมรสเท่าเทียมแล้วอะเข้าไปแต่งงานในโบสถ์ได้ไหม ไปจั แล้ ด ว พิ แต่ ธีในโบสถ์ได้ไหม เขาจะ ได้ อันนี้ นะ ก็ถือว่าทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนได้ตอบกันนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา4 คนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการสแกนนะจ๊ะสนับสนุนพวกเราได้โดยตรงในการสแกน QR code นี้นะครับ นอกเหนือจากการสแกน QR code นี้นะครับก็ยังมีการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะครับแล้วอย่าลืมนะครับทุกคนฝากทีชาแนลกลับมาแล้วนะจ๊ะฝากไปเรียกเพื่อนมาด้วยนะครับแล้วถ้าสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้จากปากทีชาแนลแล้วยังไม่รู้จักกันก็อย่าลืมกด Subscribe นะเธอเรามีมาตลอดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะฝากกันด้วยนะจ๊ะเอาละครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าใครมีอาการปวดหัวไมเกรนอย่างพี่เป็นต้นก็อย่าลืมไปดูลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับกับเอ็กซ์ดีนนะจ๊ะรับรองได้ว่าช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนได้อย่างดีมากๆจริงๆนะครับเจอกันกับคลิปหน้านะครับว่าช่องเราจะมีคอนเทนต์อะไรยังไงมาฝากนะจ๊ะแต่สำหรับวันนี้4 คนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ จ้า บ๊ายบาย ตึง